ฮัลโหลทุกคนเราเร่งทำคลิปสอนปักละเอียดนะคะลายแถมฟรีลาย C Happiness Be With You นะคะเพื่อให้ทุกคนจะได้ทำเป็นของขวัญทันช่วงปีใหม่นี้เลยนะคะลายนี้ใช้ไม่กี่เทคนิคมือใหม่ฝึกตามได้แน่นอนนะคะแถมไปกับชุดอุปกรณ์ใครสนใจชุดอุปกรณ์เดี๋ยวเราติดตามท้ายคลิปได้นะคะอันนี้คือเจ้าใบแพทเทิร์นที่เราแถมฟรีนะคะก็วันนี้นะคะเราจะปักลงบนถุงผ้ากันนะคะเป็นถุงผ้าดิบเราก็คือพับตัวแพทเทิร์นนะคะให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะแล้วก็สอดเข้าไปในถุงผ้าได้เลยนะคะสังเกตว่าเราจะสามารถมองลายทะลุผ่านถุงผ้าขึ้นมาได้นะคะแล้วก็คือเพียงใช้ปากกาหรือล่องหนนะคะร่างตามลายที่เราเห็นมองทะลุขึ้นมาได้เลยค่ะอันนี้เป็นถุงผ้าดิบมันเลยบางมองทะลุได้แต่ถ้าใครใช้ถุงผ้าแคนวาสที่หนาต้องใช้กระดาษคาร์บอนช่วยในการลอกลายนะคะลายนี้ค่ะวาดตามไม่ยากนะคิดว่าทุกคนน่าจะวาดได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะต่อมาเรามาใส่สะดึงกันนะคะใช้เป็น4นิ้วหรือ5นิ้วก็ได้นะคะแล้วแต่ขนาดถุงผ้านะคะเอาสะดึงวงในใส่เข้าไปในถุงนะคะแล้วเอาสะดึงวงนอกครอบไปนะคะแล้วก็ดึงผ้าให้ตึงนิดนึงแล้วก็ขัดสะดึงให้แน่นอันนี้ก็เสร็จค่ะเราจะเริ่มปักกันแล้วนะส่วนแรกที่เราจะปักนะคะคือตัวอักษรที่เราต้องการเส้นค่อนข้างหนาเราเลยใช้เป็นเข็มปักมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นนะคะเราจะปักด้วยเทคนิค back stitch หรือด้นถอยหลังนะคะวิธีการก็คือเราแทงเข็มนะคะล้ำมาข้างหน้านะคะ1ช่อง stitch แบบนี้นะคะคือล้ำออกมานิดนึงดึงเข็มขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บแทงกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะแบบนี้เลยเราก็จะได้ไปเส้น stitch สั้นๆนะคะแบบนี้ต่อมานะคะเราทำเหมือนเดิมเลยก็คือแทงเข็มนะคะล้ำไปข้างหน้านิดนึงเหมือนกันนะคะ1ช่อง stitch แล้วก็แทงย้อนกลับมาที่ปลายของเส้น stitch ที่แล้วนะคะก็คือเราจะได้เป็น stitch ที่2แล้วนะคะก็คือเราจะทำเป็นเส้นปลากสั้นๆอย่างนี้นะคะเรียงไปเรื่อยๆจนมันเกิดเป็นเส้นยาวนะคะครบทั้งตัวอักษรลายนี้ไม่ยากนะคะคิดว่าทุกคนทำตามได้ค่ะแน่นอนค่ะทำมาถึงตรงสุดท้ายนะคะคำว่า U นะคะสังเกตว่ามันจะมีจุดหลังคำว่า U นะคะเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า French knot นะคะก็คือการแทงเข็มนะคะทะลุผ่านจุดนะคะที่เราจะทำเป็นปมนะคะแล้วก็วางสะดึงลงกับโต๊ะเอาไหมพันปลายเข็ม1รอบแล้วก็แทงเข็มกลับไปที่ตำแหน่งใกล้เดิมนะคะจากนั้นนะคะนิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมไว้ตลอดนะคะแล้วก็มือขวานะคะแทงให้เข็มทะลุผ่านผ้าค่ะพอเข็มทะลุผ่านผ้าแล้วค่อยปล่อยนิ้วโป้งมือซ้ายนะคะก็จะได้เป็นจุดแบบนี้ค่ะตอนมาเราจะสอนทำรุ้งด้วยเทคนิค chain stitch นะคะเพราะเราอยากให้เส้นมันหนานิดนึงนะคะใช้เป็นเข็มปักมือกับไหมทั้งเส้นเหมือนเดิมนะคะวิธีการก็คือนะคะเราจะเริ่มจากรุ้งวงข้างในก่อนนะคะแทงเข็มขึ้นมาที่ปลายรุ้งด้านหนึ่งนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมเอาไว้แทงเข็มที่ตำแหน่งใกล้ๆเดิมนะคะแล้วก็ดึงก็คือจะเกิดเป็นห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นแทงเข็มนะคะทะลุผ่านห่วงที่เราทำไว้นะคะแล้วก็ดึงไหมให้ตึงก็คือจะได้เป็นโซ่1เส้นละค่ะแบบนี้ค่ะโซ่อันถัดไปนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือเรามีไหมเนี่ยก็คือเอานิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมเอาไว้แทงเข็มลงที่ตำแหน่งใกล้เดิมนะคะแล้วก็ดึงนิดนึงก็คือจะเกิดเป็นห่วงนะคะจากนั้นนะคะเราก็คือแทงเข็มอันถัดไปนะคะให้ทะลุผ่านห่วงที่เราทำเอาไว้ดึงให้ตึงก็คือจะเกิดโซ่อันที่2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบทั้งเส้นค่ะแล้วพอมาถึงปลายเส้นแล้วนะคะเราจะทำเป็นตัวล็อกอันสุดท้ายโดยการที่ปักนะคะอ้อมไปข้างนอกห่วงที่เราทำไว้นะคะแล้วก็ปักลงไปเลยเป็นตัวล็อกนะคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ทำให้ครบทั้ง3ชั้นค่ะตรงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าปักโซ่มันยากไปจะปักเป็น back stitch แบบตรงตัวอักษรก็ได้นะคะต่อมาเทคนิคสุดท้ายที่ต้องใช้แล้วนะคะก็คือ satin stitch หรือการปักทึบนะคะแต่เราจะเปลี่ยนเป็นเข็มเล็กคลักขนาดแล้วใช้ไหมเส้นย่อย3เส้นย่อยนะคะเพราะงานค่อนข้างละเอียดนะคะเราจะปักเป็นเส้นแนวตั้งนะคะเรียงไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งรูปทรงนะคะขั้นตอนแรกนะคะสำหรับมือใหม่เราแนะนำว่าให้ทำโครงร่างก่อนนะคะก็คือปักเป็นเส้นตั้งนะคะแค่คร่าวๆนะคะเพื่อบอกตัวเองว่าเดี๋ยวทิศทางของเส้น satin stitch ทั้งหมดเนี่ยจะต้องขนานกับตัวเส้นนี้ที่เราร่างไว้ค่ะพอเราได้เส้นล่างนะคะเราจะปักย้อนกลับนะคะเป็นการปักทึบก็คือคราวนี้เส้นทั้งหมดเราจะเรียงตัวกันให้สวยงามนะคะค่อยๆไล่นะคะตามเส้นล่างที่เราร่างไว้นะคะแล้วก็เวลาปักนะคะพยายามเล็งจุดปักขึ้นปักลงให้แม่นๆนะคะผลงานจะได้ออกมาเป็นรูปทรงที่สวยงามค่ะส่วนดอกไม้ก็เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำเส้นล่างเพราะว่าลายมันค่อนข้างเล็กนะคะเรานะคะก็คือปักไล่นะคะเป็นรัศมีนะคะก็คือหมายถึงว่าแทงขึ้นที่ตัวกลีบนะคะแล้วแทงกลับมาที่ตรงเกสรนะคะเป็นรัศมีไล่ไปเรื่อยจนครบทั้งกลีบแต่ว่าจะบอกว่าตอนปักเนี่ยเราปักผิดไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนเราทำอีกดอกนึงนะคะเรารู้สึกว่าถ้าปักตรงเกสรก่อนแล้วค่อยมาปักกลีบมันจะง่ายกว่าค่ะพอปักทึบเสร็จแล้วนะคะเราก็คือมาปักตกแต่งนะคะอย่างเช่นหน้าน้องสไมลี่ก็คือเป็นแค่ปักดวงตาคือการปักขึ้นนะคะแล้วก็ปักลงเป็นเส้นสติชสั้นๆนะคะส่วนปากนะคะก็คือเป็น back stitch นะคะธรรมดาเลยนะคะทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะส่วนที่เหลือของลายก็ไม่ยากแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นการใช้วนระหว่าง 3-4 ลายที่เราสอนไปในคลิปนี้นะคะ
ก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้จะได้มีของขวัญปีใหม่นะคะมามอบให้คนพิเศษทันในปีใหม่ปีนี้นะคะส่วนใครอยากได้ลายแถมฟรีต้องรีบแล้วนะคะเพราะเราแจกแค่เดือนนี้เดือนเดียวเมื่อซื้อชุดปัก ML XL จาก Wonder Warehouse นะคะสนใจสั่งซื้อทักมาได้ที่ Line ID @Wonder Warehouse เดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะก็สุดท้ายแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิป Wonder Warehouse นะคะฝากให้กำลังใจพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ได้แล้วก็ในปีใหม่ปีนี้นะคะขอให้เป็นแบบในไลน์นี้เลยนะคะให้ความสุขอยู่กับทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ Wonder Warehouse.